ดีครับวันนี้มาโซนนี้นี่ข้างโรงยิมเนี่ยฮะนะข้างศูนย์พัฒนากีฬาของเราเนี่ยมาไฟฟ้าก็มาตัดไม้ไว้นะมาช่วยเรื่องสายไฟฮะสองเทพก็ต้องมาจัดการเรื่องของเนี่ยเห็นไม้สวยๆนะว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์สักหน่อยแต่มดแดงเยอะเหลือเกินฮะเดี๋ยวไปดูฮะนี่ฮะเรามีเทพด้านตัดต้นไม้อยู่แล้วฮะเทพมิตรเนี่ยอุปกรณ์พร้อมตัดกิ่งไม้ฮะนะแต่ต้องเผชิญกับมดแดงฮะนะเราก็พยายามหากิ่งไม้สวยๆที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ว่าจะทำร้านต้นไม้นะพวกไม้ประดับเราตัดเป็นเนี่ยเป็นท่อนยาวๆนายเล็กต้องแบกไปเองฮะเนี่ยหนักนะเนี่ยเป็นไงเทพมิตรสนุกไหมโอ้โหอะไรก็ใช่อะไรก็ใช่ใช่ไหมสนุกจริงๆนี่แหละฮะชีวิตสองเทพฮะอยู่กันวนตัดไม้ไปด้วยยกขาหลบมดแดงไปด้วยนะเกี่ยวมดแดงแม่มันกันจริงๆฮะนะสองเทพเนี่ยต้องใช้พลังต้องแบกก็เป็นกิ่งไม้ตะเคียนนะก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้นะใช้ประโยชน์ได้นะดีกว่าที่เราจะวิ่งไปหาตัดนะมันก็ยากพอสมควรเดี๋ยวเอามาโยนไว้ตรงนี้ก่อนแถวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยจัดการกันโอ้แบกข้ามสะพานไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยนะโอ้เอาการกันมดแดงก็เล่นงานด้วยฮะเทปมิดตัดนะเทปเหล็กขนใช้พลังงานคนละอย่างกันแบกข้ามสะพานด้วยโอ้ไม่ธรรมดาโอ้เนี่ยก็เหนื่อยเลยฮะนะก็แบกมาเที่ยวละท่อน2ท่อนเนี่ยมันก็หนักเอาการกันก็ขนกันมาเก็บไว้บริเวณที่ท้ายสวนของนาเล็กนะที่ว่าจะมาทำร้านของต้นพวงครามนะก็รอว่าพวงครามเมื่อไหร่มันจะโตนะก็เดี๋ยวจะทำร้านให้โซนนี้เป็นโซนสวยๆแล้วกันก็ยอมเหนื่อยกันนิดนึงนะก็ได้มาเยอะหลายท่อนนี่แหละก็ใช้วัตถุดิบที่มันมีอยู่ในโรงพยาบาลของเรานะง่ายๆที่เขาตัดทิ้งเราก็เอามาใช้ประโยชน์ให้คุ้มดีกว่าที่จะเอาไปเป็นขยะนะถ้าเก็บขายเนี่ยก็ได้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ไม่แน่ประโยชน์ถ้ามันเหลือก็อาจจะใช้ในการที่ซ่อมตลิ่งนะป้องกันตลิ่งพังแถวๆนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไลฟ์สไตล์ของนาเล็กก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมครับผมสวัสดีครับ